จังหวัดเชียงใหม่รวมการเตรียมการรับมือป้องกันพายุโซนร้อนโพดุลที่จะส่งผลให้มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามได้จากรายงานค่ะฟ้าครึ้มฝนด้วยอิทธิพลของพายุโซนร้อนโพดุลที่คาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะซึ่งส่งผลกระทบให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงบางแห่งค่ะบริเวณภาคเหนือในช่วง 2-3 วันนี้ค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะโดยคาดว่าจะมีฝนตกถึง170%ของพื้นที่ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้ซึ่งทางโครงการชลประทานเชียงใหม่นะคะก็ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ในการติดตามสถานการณ์ของพายุอย่างต่อเนื่องพร้อมรับสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีในกรณีเกิดน้ำป่าไหลหลากนอกจากนี้ยังมีการวางแผนในการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกด้วยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์นะครับเราได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือสามารถติดตามได้ที่ SWOC นะครับ SWOC นะครับลองเสิร์ชหานะครับ SWOC ของสำนักงานชลประทานที่ 1 หรือ SWOC ของกรมชลประทานซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการประสานงานร่วมกันทั้งทางจังหวัดนะครับทางปภ.รวมถึงส่วนราชการต่างๆในการที่จะเตรียมรับมือเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมีการเตรียมรับมือกับภาวะในส่วนของทั้งฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากครับสำหรับพายุโซนร้อนโพดุลจะมีอิทธิพลส่งผลกระทบให้เกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะในเขตดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยได้มีการบูรณาการร่วมกันในการเตรียมรับมือสถานการณ์นี้ทั้งเทศบาลนครเชียงใหม่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงสำนักงานชลประทานที่ 1ในการตัดยอดน้ำจากน้ำในลำห้วยสาขาต่างๆของดอยสุเทพลงสู่คลองชลประทานและผันไปลงแม่น้ำปิงเพื่อไม่ให้ไหลเข้าสู่ตัวเมืองอีกทั้งการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าก็เป็นส่วนสำคัญในการระบายน้ำออกจากตัวเมืองได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับที่ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าซึ่งคลองแม่ข่าก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำออกจากเมืองนะครับทำให้ปัจจุบันในพื้นที่ต่างๆนะครับสังเกตว่าในปี 2562 นี้เราจะประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมขังน้อยมากนะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีการบริหารจัดการร่วมกันนะครับตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนอุ่นใจได้ว่าจะมีการบริหารจัดการและนอกจากนี้ทางโครงการชลประทานเชียงใหม่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้สำหรับสูบน้ำในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังซึ่งสามารถแจ้งขอรับสนับสนุนเครื่องสูบน้ำได้จากหน่วยงานดังกล่าวหรือแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นั้นๆสำหรับสถานการณ์น้ำล่าสุดในเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่โดยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีปริมาณน้ำ120 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ45%ของความจุเขื่อนซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วในขณะที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารามีปริมาณน้ำ68 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ26%ของความจุเขื่อนซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยกว่าปีที่แล้วเช่นกันซึ่งการเกิดพายุโซนร้อนโพดุลนับว่าเป็นผลดีเนื่องจากจะทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มมากขึ้นถึงเขื่อนละ 5-6 ล้านลูกบาศก์เมตรพงศกร วุฒิเดชถ่ายภาพประสิตาช่วยประดิษฐ์ NBT เชียงใหม่รายงาน